ก่อนอื่นนะครับให้เราทำความสะอาดมือของเราก่อนทำอาหารทุกครั้งนะครับเหมือนทุกครั้งที่เราทำกันมาโดยตลอดนะครับผมก็ใช้แอลกอฮอล์ 70% ล้างมือเหมือนที่เป็นนะครับส่วนขั้นตอนนี้เรานำเกลือนะครับผสมกับน้ำเปล่าเพื่อที่จะทำความสะอาดหมู3ชั้นที่เราได้มาจากตลาดนะครับเพราะบางทีกลิ่นคาวของหมูยังอยู่นะครับถ้าใช้วิธีนี้เราจะลดความคาวของหมูลงได้นะครับใส่กระเทียมลงไปตามในครกนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบกินเปลือกกระเทียมนะครับก็คือให้ปอกก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เม็ดพริกไทยนะครับลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับกระเทียมนะครับเวลาเราไปทอดเนี่ยมันจะได้มีรสชาติมากขึ้นนะครับส่วนการทำหมู3ชั้นนะครับในส่วนที่เป็นหนังเราจะไม่นำไปทอดนะครับก็คือให้สไลด์หนังออกนะครับส่วนหนังจะเอาไปทำอย่างอื่นเป็นกากหมูเป็นแคปหมูกินก็ได้เหมือนกันนะครับจะได้ไม่เสียเปล่านะครับส่วนหมู3ชั้นนะครับก็ให้หั่นด้วยความหนาประมาณ 0.8 เซนนะครับก่อนนำลงไปทอดนะครับหลังจากนั้นนะครับให้มาซอยพริกนะครับเพื่อที่เตรียมลงไปผัดนะครับพริกที่ใช้นะครับใช้พริกขี้หนูประมาณ10 เม็ดนะครับแล้วใช้พริกสดอีกประมาณ8 เม็ดนะครับแต่ว่าความเผ็ดนี้เพื่อนๆสามารถปรับได้ตามที่เพื่อนๆชอบนะครับใครกินเผ็ดก็สามารถเพิ่มขึ้นได้อีกส่วนใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดมากนะครับก็ให้ลดจำนวนลงนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้นำใบมะกรูดนะครับประมาณ30 กรัมนะครับเอามาซอยแบบหยาบๆนะครับเพื่อเตรียมลงไปผัดนะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับด้วยไฟกลางๆนะครับไม่งั้นกระเทียมจะไหม้อย่างไวเลยนะครับผมพอน้ำมันร้อนแล้วก็ให้ใส่กระเทียมตามลงไปนะครับใช้ตะหลิวนะครับคนไปรอบๆเพื่อให้กระเทียมไม่ไหม้นะครับทอดไปเรื่อยๆจนกระเทียมมีสีเหลืองทองนะครับน้ำมันที่เหลือจากกระเทียมนะครับก็สามารถนำมาใช้ทอดหมูต่อได้นะครับใส่หมู3ชั้นที่เราสไลด์มาลงไปนะครับทอดให้ไม่แห้งมากนะครับเพราะว่าเราต้องเอาไปผัดต่ออีกนะครับใส่พริกสไลด์ที่เราเตรียมลงไปนะครับและนำไปคั่วเล็กน้อยกับหมูนะครับแล้วตามด้วยใบมะกรูดลงไปนะครับแล้วก็คั่วนะครับอีกสักเล็กน้อยนะครับใส่น้ำมันหอยลงไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับแล้วนำไปผัดรวมเข้ากับหมูนะครับให้เข้าเนื้อก่อนนะครับ หลังจากนั้นเติมเกลือลงไปนะครับของผมใช้ประมาณ3/4 ช้อนชานะครับเพราะว่าหมูที่เราใส่เกลือมาแล้วน่าจะมีความเค็มอยู่ในระดับนึงเลยตอนที่เราล้างนะครับสไลด์ต้นหอมนะครับเพื่อเตรียมลงไปผัดเช่นเดียวกับพริกและใบมะกรูดนะครับ
ใส่พริกสีลงไปนะครับเพื่อที่จะเพิ่มสีสันให้กับอาหารของเราให้ดูน่าทานมากขึ้นนะครับแล้วเราไปลงจานกันเลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนะครับรบกวนช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe และถ้าชอบมากๆก็รบกวนช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปมากๆเลยครับแล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ All you can eat ก็กินได้อยู่นะกินได้หรือกินไม่ได้ก็มากินโชว์อยู่นี่แหละครับนี่นะครับหมู3 ชั้นกับพริกคำโตๆอร่อย แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือน้ำอัดลมนะครับเย็นๆจะช่วยเพิ่มรสชาติได้ดีมากเลยนะครับอีกสักคำครับลองกับใบมะกรูดบ้างคำสุดท้ายแล้วพอแล้วขอโทษสำหรับคนที่ดูคลิปตอนกลางคืนด้วยนะครับคงจะหิวมากๆเลยแล้วพบกันใหม่สำหรับตอนหน้านะครับ